Kiss Cooking ค่ะวันนี้มีวิธีแต่งหน้าเค้กเป็นตัวการ์ตูนน่ารักขวัญใจของน้องๆหนูๆหลายๆคนอย่างอันปังแมนมาฝากไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากผสมสีบัตเตอร์ครีมก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็นำบัตเตอร์ครีมสีเนื้อนะคะบีบลงบนคัพเค้กแล้วก็ปาดให้ทั่วและเรียบเสมอกันค่ะใช้บัตเตอร์ครีมสีน้ำตาลนะคะวาดคิ้วและตาของอันปังแมนจากนั้นก็ใช้บัตเตอร์ครีมสีแดงวาดจมูกค่ะทำเป็นวงกลมแบบนี้เติมแก้มของอันปังแมนนะคะโดยวาดเป็นวงกลมเช่นกันค่ะแล้วก็เกลี่ยให้แบนๆนิดนึงเติมปากของอันปังแมนค่ะขีดเป็นเส้นโค้งๆแบบนี้ ทีนี้ก็ใช้มาร์ชเมลโล่ตกแต่งเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ แค่นี้อันปังแมนของเราก็เรียบร้อยแล้ว ครั้งหน้า Kiss Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากนะคะ กด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ